เอาแล้วไงเปิดผลการศึกษาใหม่โดยนักวิจัยจีนซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Andrology ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2567 พบว่าทุกการนั่งใช้คอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน 1 ชั่วโมง 20 นาทีเพิ่มโอกาสที่ผู้ชายจะประสบภาวะการตายด้านหรือการหย่อนสมรรถภาพทางเพศที่อวัยวะเพศชายไม่สามารถแข็งตัวได้สมบูรณ์ในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์เพิ่มขึ้นถึง 3.57 เท่าการตายด้านหรือการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนั้นคือภาวะที่อวัยวะเพศชายไม่สามารถแข็งตัวได้สมบูรณ์ในระหว่างการมีเพศสัมพันธ์อาการนี้อาจเกิดขึ้นกับผู้ชายในช่วงวัยใดก็ได้และก็มักจะพบมากขึ้นตามอายุที่เพิ่มขึ้นทั้งนี้กลไกในการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายค่อนข้างมีความซับซ้อนกล่าวคือสิ่งเร้าจะกระตุ้นสมองให้ส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทไขสันหลังสัญญาณเหล่านี้ก็จะกระตุ้นให้เกิดการปล่อยสารเคมีที่ทำหน้าที่ส่งข้อมูลไปทำให้หลอดเลือดส่งเลือดเข้าสู่อวัยวะเพศชายจึงทำให้อวัยวะเพศชายขยายใหญ่ขึ้นเนื้อเยื่อของอวัยวะเพศชายมีลักษณะคล้ายฟองน้ำเรียงตัวกันเป็นแท่งการแข็งตัวของอวัยวะเพศชายจะเกิดขึ้นเมื่อมีเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อนี้และมีการขยายตัวเต็มที่การขยายตัวดังกล่าวจะไปกดเส้นเลือดดำทำให้เลือดไหลออกจากอวัยวะเพศชายได้น้อยสาเหตุของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนั้นอาจเกิดจากการสะดุดในขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งที่กล่าวมาโดยอาจมีสาเหตุจากปัญหาทางร่างกายหรือจิตใจก็ได้งานวิจัยซึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Andrology ล่าสุดได้วิเคราะห์ข้อมูลจากชายมากกว่า 220,000 คนที่มีอายุระหว่าง 40-69 ปี โดยมุ่งศึกษาว่ากิจกรรมที่ทำเป็นประจำประเภทต่างๆส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายหรือไม่ซึ่งผลที่ออกมานอกจากชี้ว่าการเล่นคอมพิวเตอร์นานเสี่ยงหย่อนสมรรถภาพทางเพศแล้วการนั่งดูทีวีและการขับรถไม่ได้ส่งผลแบบเดียวกันแต่อย่างใดทั้งนี้นักวิจัยไม่ได้ค้นพบแน่ชัดว่าคอมพิวเตอร์ส่งผลต่อการทำงานของอวัยวะเพศอย่างไรพวกเขาพบว่าผู้ชายที่ใช้เวลานานอยู่หน้าจอร่างกายจะผลิตฮอร์โมน FSH ที่สร้างจากต่อมใต้สมองเพื่อกระตุ้นการสร้างอสุจิในระดับที่สูงขึ้นซึ่งผู้ทำวิจัยคาดว่าการลดระดับฮอร์โมน FSH ในเวลาต่อมาทำให้การผลิตอสุจิลดลงและอาจทำให้เกิดภาวะอวัยวะเพศไม่แข็งตัวได้ส่วนทางออกสำหรับเรื่องนี้ผู้วิจัยตั้งข้อสังเกตว่าการออกกำลังกายในระดับปานกลางอาจช่วยแก้ไขความผิดปกตินี้อย่างไรก็ดีงานวิจัยนี้ไม่ได้ศึกษาผลกระทบต่อผู้ชายอายุต่ำกว่า 40 ปีซึ่งเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มใช้เวลานานในการเล่นวิดีโอเกมหรือใช้โซเชียลมีเดียจึงไม่รู้ว่าส่งผลต่อร่างกายหรือไม่อย่างไรสำหรับสาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้แก่ 1. ปัญหาทางอารมณ์และจิตใจเช่นความรู้สึกผิดหรือความกังวลต่างๆโดยเฉพาะความกังวลเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศซึ่งกลัวว่าอวัยวะเพศจะไม่สามารถแข็งตัวได้จนกลายเป็นสิ่งรบกวนใจถึงขนาดที่ทำให้เกิดความคาดการณ์ไปเองว่าจะเป็นเช่นนั้น 2. สภาวะที่มีผลกระทบต่อสมองและการลดลงของแรงขับทางเพศอาทิอาการซึมเศร้าหรือโรคจิตเภท 3. การเปลี่ยนแปลงด้านฮอร์โมนที่ทำให้ความต้องการทางเพศลดลง 4. ความผิดปกติต่างๆทางสมอง 5. ความผิดปกติที่บริเวณไขสันหลัง 6. เส้นประสาทส่วนปลายถูกทำลายโดยมีสาเหตุจากโรคเบาหวานหรือการผ่าตัดกระดูกเชิงกรานเพื่อรักษามะเร็งต่อมลูกหมากหรือมะเร็งลำไส้ 7. การรับประทานยาบางชนิดอาทิยาต้านอาการซึมเศร้ายากลุ่มแอนตี้ฮิสตามีนยาลดความดันโลหิตสูงเบต้าบล็อกเกอร์รวมไปถึงการได้รับสารนิโคตินจากการสูบบุหรี่เป็นระยะเวลานานๆด้วย 8. โรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดส่วนปลายการไหลเวียนของเลือดไม่ถึงอวัยวะส่วนปลายสุดและอวัยวะเพศชาย 9. ความอ่อนล้าและ 10. อายุที่มากขึ้นส่วนวิธีรักษาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศมีดังต่อไปนี้ 1. หลีกเลี่ยงการรับสารนิโคตินจากการสูบบุหรี่งดดื่มแอลกอฮอล์และสารเสพติดอื่นๆ 2. ถ้ายาที่ใช้อยู่เป็นสาเหตุของการหย่อนสมรรถภาพทางเพศแพทย์ผู้ให้การรักษาอาจเปลี่ยนยาชนิดใหม่ให้ 3. กรณีที่การหย่อนสมรรถภาพทางเพศมีสาเหตุจากปัญหาด้านอารมณ์หรือจิตใจแพทย์หรือผู้ให้คำปรึกษาด้านจิตเวชจะเป็นผู้ที่สามารถให้คำแนะนำที่เหมาะสมเพื่อรักษาอาการดังกล่าวได้ 4. ถ้าระดับเทสโทสเตอโรนในเลือดต่ำสามารถรักษาได้ด้วยการฉีดเทสโทสเตอโรนเข้าร่างกายหรือแปะที่ผิวหนัง 5.
อาจต้องทำการรักษาถ้ามีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนสูงหรือภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำจนเกินไป 6. การรักษาด้วยยาโบรโมคริปทีนเพื่อรักษาระดับของโปรแลคตินที่เพิ่มมากเกินไป 7. การรักษาด้วยยารับประทาน 3 ชนิดที่มีประสิทธิภาพนั่นคือ ยาไวอากรา ยาเลวิตราและยาเซียริส 8. การใช้เครื่องปั๊มสุญญากาศเพื่อช่วยให้เกิดการแข็งตัว 9. การฉีดยาอันพอสตาดิลด้วยตัวเองโดยแพทย์แนะนำยาที่ทำให้หลอดเลือดขยายตัวเพื่อนำเลือดเข้าสู่อวัยวะเพศชายจนเกิดการแข็งตัว 10. การรักษาด้วยการผ่าตัดสอดใส่วัสดุเข้าไปในอวัยวะเพศชายและในบางกรณีซึ่งไม่มากนักแพทย์อาจแนะนำให้ผ่าตัดหลอดเลือดเพื่อให้เลือดไหลเวียนเข้าสู่อวัยวะเพศชายได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตามการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ไม่เกินวันละ 2 แก้วงดสูบบุหรี่และปรึกษานักบำบัดเกี่ยวกับการปรับปรุงการสื่อสารกับคู่ของคุณก็อาจจะเป็นการป้องกันการหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือการตายด้านได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ